เอ้ยเรากลับมาพบกันใน Self Care Vlog อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นจะให้ดูลายเล็บนี่อันนี้เป็นลายเล็บใหม่จริงนะคะก็ลายก่อนหน้าจริงเป็นนี้นะคะแล้วก็ลายตอนนี้จริงเป็นอันนี้ซึ่งก็คล้ายกันแต่ไม่คล้ายขนาดนั้นให้ดูดีเทลเมื่อกี้จริงก็นอนคิดว่าปกติเซลฟ์แคร์จริงที่แบบไม่ได้อัดคลิปเนี่ยจริงทำอะไรบ้างคือเอาจริงมันก็เหมือนที่โชว์ให้ดูในคลิปใช่ไหมแต่เวลาที่จริงถ่ายคลิปนี้มันก็เหมือนเป็นการแบบพักผ่อนแบบที่ทำงานไปด้วยอย่างงี้ใช่ปะเวลาที่จริงไม่ถ่ายนี้เซลฟ์แคร์ที่ดีที่สุดของจริงคือนอนเฉยๆแทนวันนี้ก็จะมีความแบบพักผ่อนบวกทำงานนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำมากช่วงนี้จริงก็อ่านหนังสือด้วยก็เดี๋ยวจะมาแนะนำหนังสือที่จริงอ่านช่วงนี้สภาพวันนี้จริงก็ดูเหนื่อยเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าประจำเดือนใกล้จะมาซึ่งผู้หญิงเนี่ยก่อนที่ประจำเดือนจะมาจะเป็นสภาพที่โทรมที่สุดผิวก็ดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติมากอันนี้ก็เป็นเซรั่มที่จริงใช้เช้าเย็นช่วงนี้นะคะ Pomegranate 10% ในอะซินามายของ Glad to Glow Skin Care เขาแบบราคาคือ affordable มากแล้วซึ่งจะบอกว่าช่วงเนี้ยจริงค้นพบว่าผิวจริงถูกกับอัลฟาอะบูตินนะคะเหมือนจริงใช้แล้วผิวแบบดูใสขึ้นใครมีรอยสิวก็ใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าเขามี 10% ในอะซินามายใช้แล้วแบบรอยจางไวแล้วคือเนื้อเขาเบามากนะคะจริงชอบที่ทาไปแล้วคือผิวแบบนุ่มทันทีคือแบบไม่เหนียวเลยแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะมีช่วงหนึ่งที่จริงแบบขี้เกียจทาสกินแคร์ที่คอแล้วผิวมันแห้งแล้วรอยที่คอเห็นชัดมากมันเป็นช่วงที่จริงอยู่เกาหลีด้วยอากาศก็แห้งแต่ว่าช่วงนี้คือจริงทาสกินแคร์ที่คอด้วยทุกวันรอยที่คอก็ดีขึ้นนะคะมีรอยคือเรื่องปกตินะแต่แค่อย่าปล่อยให้มันผิวแห้งไม่งั้นเดี๋ยวรอยมันจะชัดกว่าเดิมเสร็จแล้วจะลงมอยส์ทับทิมกระปุกแชมพูของเขานะคะตัวนี้เป็นมอยส์ราคาน่ารักที่ใช้ดีมากเนื้อเขาจะเป็นแบบเจลอย่างนี้นะคะตัวนี้คือแบบไม่หนักผิวเลยแล้วก็เวลาใช้จริงๆไม่ได้ต้องกวักเยอะขนาดนี้นะคะเป็นมอยส์ที่แบบให้ความชุ่มชื้นดีมากเราใช้เรื่อยๆคือผิวดูผ่องขึ้นสีผิวก็แบบดูสม่ำเสมอขึ้นแล้วจริงรู้สึกว่าเขาทำให้เมคอัพติดทนผิวดีขึ้นนะคะทาไปแล้วไม่เป็นขุยนะคะเวลาทามอยส์แล้วผิวจริงเป็นขุยเนี่ยสิ่งที่จริงทำเพื่อแก้ก็คือฉีดแบบสเปรย์น้ำแร่ให้หน้ามันเปียกแล้วก็เช็ดออกไปเลยแล้วก็ลงสกินแคร์ใหม่แบบบางๆแต่ถ้าทาตัวนี้ก็คือไม่มีปัญหานะคะผิวแห้งผิวผสมผิวมันผิวเป็นสิวคนท้องให้นมบุตรสามารถใช้ได้ลายเนี่ยถ้าเป็นตัวเซรั่มก็คือเป็น 10% ในอะซินามายแต่ว่าถ้าเป็นตัวมอยส์ก็คือเป็น 5% ในอะซินามายนะคะแล้วเขามีสารสกัดจากทับทิมก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นผิวแบบดูสุขภาพดีจริงๆเขามีมอยส์สูตรอื่นเยอะมากนะจริงเคยรีวิว2สูตรนี้ไปแล้วถ้าใครผิวแดงๆร้อนๆแล้วก็เห่ออย่างเงี้ยแนะนำสูตรนี้เลยเขาแบบมีซิก้าปลอบประโลมผิวดีแต่ถ้าใครมองหาเรตินอลราคาสบายกระเป๋าก็จะแนะนำเป็นตัว Peach Retinol ตัวนี้นะคะตัวนี้ใช้แล้วไม่ระคายเคืองผิวนะคะช่วยทำให้ผิวเนียนขึ้นลดรอยแล้วก็คุมมันเสร็จแล้วก็ลงกันแดดนะคะกันแดดเป็นสิ่งที่จริงไม่มีวันลืมทาขนาดลิปมันตอนเช้าที่จริงทาก็ยังเป็นลิปมันกันแดดนะคะลิปออยล์ที่ใช้เมื่อกี้ก็เป็นลิปออยล์กันแดดเหมือนกันมัน make a difference มากๆจริงรู้สึกว่าใช้ลิปมันกันแดดใช้ลิปออยล์กันแดดแล้วคือปากมันดูชมพูขึ้นนะคะเสร็จแล้วมาแต่งหน้ากันนะคะจริงจะใช้คุชชั่นตัวใหม่อันนี้ก็ของ Glad to Glow เหมือนกันมีคนให้จริงรีวิวอันนี้ก็เดี๋ยวจริงจะใช้ให้ดูแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยอย่างแรกคือแพคเกจจิ้งแบบน่ารักมากและที่จริงชอบมากก็คือเขาใส่บำรุงมาแบบจุกๆแล้วคือจริงชอบพัฟคุชชั่นเขาตรงที่มันแบบสามารถเข้าตรงซอกอย่างนี้ได้หมดเลยอันนี้ให้ดูผิว before ก่อนของจริงจะมีเป็นแบบจุดด่างดำแล้วก็มีรอยแดงนิดนึงนะคะแต่คือคุชชั่นตัวเนี้ยปกปิดดีมากจริงใช้เป็นเบอร์ 00N อันนี้จะเป็นคุชชั่นที่แบบพอดีสีผิวจริงมากๆคือเขาแบบปกปิดดีมากแล้วก็ตัวนี้เป็นฟินิชแบบกึ่งแมตต์ก็จะไม่ได้ทำให้ผิวดูแห้งมันจะมีความแบบดูฉ่ำๆสุขภาพดีแต่ว่าไม่ได้ดูมันเมือกปกปิดดีมากแล้วก็ดูธรรมชาติมากเทียบกับเมื่อกี้ก็คือสีผิวดูสม่ำเสมอขึ้นแล้วก็รอยอย่างเงี้ยก็คือโดนปกปิดไปแต่ถ้าอยากจะ build coverage เพิ่มเราก็ลงเพิ่มนิดนึงได้เนื้อคูชั่นก็ไม่ได้หนักหน้านะคือจริงรู้สึกว่าเขาแนบไปกับผิวดีมากเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคูชั่นที่แบบทำให้ผิวดูสวยธรรมชาตินี่นะคะผิวสวยปะต้องแบบรูขุมขนได้เขาก็ปกปิดกริบเขามีทั้งหมด7เฉดสีนะคะเป็นเฉดสีที่แบบเหมาะกับผิวคนไทยมากก็ไปลองดูกันได้แต่ว่าถ้าใครชอบงานผิวแบบ velvet matte อะไรอย่างงี้ก็จะแนะนำเป็นตัวแป้งผสมรองพื้นของเขาถ้าใช้ตัวนี้ก็สามารถลงทับหลังกันแดดได้เลยนะคะไม่ต้องลงรองพื้นเพราะว่าเขาผสมรองพื้นมาอยู่แล้วจริงว่าลายเมคอัพเขาก็ทำออกมาได้ดีมากนะคะแล้วราคาก็คือยังสบายกระเป๋าอยู่สกินแคร์เนี่ยก็คือไม่ถึง200แล้วเมคอัพก็อยู่เรนจ์แบบ 2-300 ราคาน่ารักมากใครชอบตัวไหนของเขาก็สามารถเมนบอกกันได้เผื่อจริงไปลองบ้างเมคอัพวันนี้จริงก็จะแต่งไวๆนะคะจะใช้บลัช
เป็น2สีนี้ช่วงนี้จริงลงบลัชก่อนลงแป้งนะคะไม่รู้ว่าจริงเคยอธิบายไปยังแต่ว่าบางทีเราใช้บลัชแบบฝุ่นเนี่ยมันก็คือเป็นการเสร็จรองพื้นด้วยแบบฝุ่นไปแล้วฉะนั้นถ้าเราลงแป้งแล้วก็แบบลงบลัชแบบฝุ่นทับบางทีมันจะดูหนาไปก็เลยจะลงบลัชก่อนบางคนแต่งหน้าแบบไม่ต้องลงบลัชก็สวยจริงรู้สึกว่าหน้าตัวเองเวลาที่แบบมันมีสีสันมันดูเฮลตี้กว่าก็เลยชอบลงบลัชนะคะแล้วก็ใช้แปรงที่มันเล็กลงมาลงสีส้มเป็นจุดเล็กๆให้มันดูแบบสดใสขึ้นมาอายแชโดว์ที่จริงเลิกใช้ไม่ได้31 วันจริงใช้ไปแล้วครึ่งเดือนผสมสีนะคะวันนี้เป็นนักผสมสีดอลลี่อายอย่างนี้ก็ต้องผสมสีถ้าอยากแต่งหน้าให้มันเห็นชัดในกล้องเราก็ต้องดูทั้งในกระจกสลับกับดูในกล้องอย่างนี้นะคะผสมสีให้หมดอะไรก็ผสมสี แล้วคือจริงอ่ะไม่ค่อยได้หยิบ Dior อันนี้มาใช้บ่อยแล้วเพราะว่าหลุมนี้มันหลุดนะคะจริงก็พยายามถือให้น้องไม่หล่นออกมายังไม่ได้ลงแป้งเลยพอเราลงอย่างอื่นที่แบบเป็นแป้งเป็นแบบฝุ่นแล้วอย่างเงี้ยค่อยลงแป้งบริเวณที่จำเป็นนะเพราะว่าบอกอะถ้าสมมติว่าเราลงแป้งไปก่อนแล้วก็ค่อยบิ้วอันอื่นเพิ่มมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันดูเค้กกี้เกินไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสภาพผิววันนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเรานอนมาไม่พอเมคอัพมันก็จะไม่ค่อยเกาะหน้าขนาดนั้นแล้วก็ถ้าผิวไม่ชุ่มชื้นเมคอัพก็ดูเค้กกี้เหมือนกันถั่วดั้งกรอบหน้าขนตาบนจริงจะเน้นหนาๆนะคะแต่ว่าขนตาล่างช่วงนี้จะชอบใช้มาสคาร่าอันนี้มันจะแบบเนื้อเบาแล้วก็ไม่แพนด้านะคะทาลิปจบหลังจากคนพบว่าตัวเองเป็นคูลโทนแล้วก็เลยเปลี่ยนสีลิปนะคะเพราะว่าถ้าจริงทาลิปที่มันเป็นแบบแดงๆแล้วติดส้มนิดนึงอะหน้าจริงจะดูส้มมาก finish look วันนี้นะคะเป็น look everyday ของจริงนะคะก็คือพอยเมคอัพชัดและที่สำคัญงานผิวก็ต้องสวยนะคะถ้าสมมติมันดูแห้งเกินไปก็จะดูไม่เฮลตี้โกลว์จนมันเมื่อเกินไปก็จะดูผิวมันแต่อันนี้แบบกำลังพอดีเลยในส่วนของเอาท์ฟิตเรามาในลุคสาวติดใส่เป็นไซส์เดสีขาวกระโปรงตรงนี้จริงซื้อจากเกาหลีนะคะมันเป็นแบบฟีลลิ่งเหมือนกระโปรงคาร์โก้ปะจริงใส่บ่อยมากอันนี้คือแบบมีโบตรงนี้ด้วยน่ารักมากแล้วก็เสื้อหนาวตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่จริงซื้อจากฮ่องกงคือจริงชอบใส่เสื้อที่แบบปาดไหล่เกาะอกไม่มีแขนเนี่ยแล้วจริงก็ค้นพบว่าทุกครั้งที่จริงไปอยู่ในที่ที่แบบเป็นอินดอร์จริงหนาวตลอดวันนี้จริงก็เลยจะใส่เสื้อหนาวนะคะแล้วก็คิดว่าจะไม่ทากันแดดตัวแต่ใส่เป็นอันนี้แทนแล้วก็เล็บจริงอันเนี้ยคือเป็นเล็บจริงของจริงแล้วนะคะแล้วก็โอเวอร์เลย์เอามีแค่นิ้วกลางที่ต่อเล็บเพราะว่าน้องแบบหักก่อนหน้านี้พอแบบโอเวอร์เลย์เล็บแล้วคือมันแข็งแรงมากทุกคนแป๊บกินเค้กมะพร้าวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกาแฟของจริงนี่มีอะไรจะให้คุณด้วยนะอะไรอะจะบอกว่ามีของอีกอย่างที่ทำอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จ อ๋อเหรอ ไปก่อน อ๋อ thank you อะไรอ่ะอุ้ยน่ารักมาก so me so you จำวันที่เราไปบางแสนด้วยกันได้ไหมเราซิปบอกว่า ไม่มีสร้อยทะเล ใช่ That is so pretty Oh my god ซิปน่ารักมากก็แบบโคตรจะน่ารัก สั่งเค้กช็อกโกแลตมาเพิ่มนะคะ มากได้อร่อยมาก นี่ว่าสิ่งที่ทำให้นี่แบบแฮปปี้สุดก็คืออาหารอร่อย สีหน้าเปลี่ยน อันนี้ first time เป็นไง แสงฝั่งนี้สวยเหรอ หรือมันเป็นเพราะว่าคุชชั่นที่เราใช้วันนี้ นี่คุชชั่นอะไรคะ Glad to glow โอ้ my god นี่พยายามเช็คเมคอัพตัวเองแล้วคือมัน สวยมากแบบ ผิวดีมากเลยวันนี้ ผิวดีอะเรา blush มันแบบ smooth มากเลย เพราะว่าเทคนิคการปัดบลัชให้เหมือนติดฟิลเตอร์นะคะ ก็คือตามคลิปนี้ โอเค จะไปดูค่ะ รอเสิร์ฟ น
หิวมากรอผมได้มาก่อน อันนี้เป็น blue crab ตื่นเต้น it's my first time ซึ่งจริงๆเรากินที่นี่แบบหลายรอบมากประมาณ5 รอบเลย คืออยากกินเพราะว่าคนนี้เป็นใคร cheers อร่อยมากอย่างนี้เลยอ่ะเราติดเวลาที่นี่มากินที่เนี่ยจะให้เขาลดข้าวให้น้อยที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอิ่มเกิน ไปค่ะคำต่อไปอย่าง ลองกินแบบคาชูปกติจิมไม่ได้แบบกินอาหารไว้ขนาดนี้นะอร่อยอ่ะ โอ้อยากดูแซลมอนนะคะเสียงกรอบกินเลยนะเป็นไงชอบแบบเวลาเห็นซิดกินแล้วแบบความสุขมันล้นมาออกจากตา make sense เขากินแล้วมันแบบมีความสุขไปกับเขาอะคือแบบ good definitions of good food good mood good company จริงเขาเพิ่งสปอนเรานะใช่ไหมนี่กินบ่อยมากรักใครพามากินร้านนี้หมดเลยแบบอร่อยอร่อยจริงขอบคุณนะคะที่ทำมาอะโวคาโดเขาอร่อยมาก พี่เคยบอกป่ะดีไม่กินอะโวคาโด แล้วมันอร่อยมาก จากคนที่ไม่กินอะโวคาโดแล้วมากินอันนี้เชฟคิส ดิมไม่กินหลายอย่างมาก ได้ แต่ว่า อันนี้ดิมกินทุกอย่างเลยดีใจจังเต็ม10ให้เท่าไหร่ เอาไป100 คะแนนค่ะเขามาจากคนนี้ด้วยแหละ ดันอเจนดาซีรีส์วายเขินอะที่ลงใช่ปะแล้วคนเหม็นมาก แม่นะคะ sister love เขาเรียกว่า sisterhood yes เมื่อวันก่อนเราบอกดรีมว่าเราใช้แอปที่แบบช่วยให้เราโฟกัสใช่ปะมันคือแอปอันนี้ Forest มันเป็นเหมือนแบบเราตั้งไทม์เมอร์จริงๆเราสามารถตั้งอันนี้ไม่ใช่สปอนนะเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะแบบสามารถ access แอปอะไรบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็แค่แบบตั้งไทม์เมอร์แล้วเราก็คว่ำมือถือแล้วเราก็ทำงาน เพราะว่าพอครบเวลานี้ต้นไม้เราก็จะงอก1 ต้นช่วงนี้จริงรู้สึกว่าจริงสมาธิสั้นเกินไปตัดคลิปยาวไม่ได้อะเราจะแบบล็อกแรกอะเราก็เลยแบบเปิดไทม์เมอร์อันนี้แล้วเราก็คว่ำแล้วก็ตัดคลิปพอตัดไปสักพักเวลาผ่านไปไวมากแล้วก็ต่ออีกต่ออีกใช่มันก็เลยแบบสมาธิดีขึ้นสัปดาห์นี้ที่ลงคลิปสวิสได้เพราะอะไรเพราะว่าเปิดแอปนี้เรารีบตัดคลิปให้ ไม่งั้นแบบโฟกัสไม่ได้ so proud of you โอกินาว่าก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่านี่ก็ยังเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาทำต่อจะต้องเซ็นเซอร์หน้าคนเซ็นเซอร์หน้าคนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีเทลเพราะว่าหลายคนแล้วหน้าก็เคลื่อนไปแต่ละที่นะเหตุผลที่ทุกวันนี้ถ่ายบล็อกเราชอบประจอดหน้าตัวเองใกล้ๆเพราะอะไรรู้ปะจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าคนอื่นข้างหลังถ้าเราถ่ายเลนส์วายอะไรเงี้ยก็คือจะแบบเห็นคนอยู่ข้างนอกมากมายเราเอาแคปคัทตัด YouTube ใช่ปะแต่ว่าในแคปคัทอะเซ็นเซอร์หน้าคนมันไม่ได้แบบมันไม่มีมันยากใช่เราก็เลยยังต้องเอามาเซ็นเซอร์อยู่ในแบบ Final Cut Pro แต่คือการเซ็นเซอร์หน้าของเราคือเราแมนนวลอยากสมมติคนเขาขยับอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยขยับเหนื่อยมากอันเนี้ยใช่เข้าใจว่ามันก็เสียวายนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ PDPA อะเนาะตัวเราเองเราก็ไม่อยากจะแบบไปออกกล้องคนอื่นตอนที่เราแบบปากอยู่อย่างเงี้ยจริงนี่แหละทุกคนเวลาที่จริงเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยคือจริงแบบค่อยๆเซ็นเซอร์ทีละพาร์ทแล้วก็เคลื่อนไหวตามทุกอย่างอันนี้คือมันละเอียดมากทีนี้ทำไมอยู่ท่าเนี้ยเข้าไปไหนเข้าไปสิหลับตาไม่พอแล้วลิ้นอย่างเงี้ยสบายมากเราต้องบริหารนี่เราต้องทำอะไรเองเดี๋ยวอ่านจบแล้วเดี๋ยวบอกว่ามันช่วยได้จริงที่กดอันแรกคือรอ6 วิ6 วิยังไม่มีให้กันเลยเหรอ
มาพบกันเวลากลางคืนนะคะนี่จริงแบบไม่ได้ทัชอัพหน้าเลยทุกคน มันก็แบบยังโอเคอยู่จะมาแนะนำหนังสือที่จริงอ่านปีนี้ตั้งแต่ต้นปีคือจริงบินเยอะมากใช่ปะก่อนหน้านี้ถ้าบินเนี้ยจริงก็มีอ่านหนังสือบนเครื่องบินแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคือจริงบินเดือนหนึ่งแบบหลายประเทศแล้วมันเหนื่อยมากฉะนั้นตอนอยู่บนเครื่องบินจริงจะใช้เวลาพักซะส่วนใหญ่แต่ว่าช่วงนี้จริงมีเวลาอ่านหนังสือแล้วจริงก็เลยกลับมาอ่านที่จริงกดมานะคะแล้วก็จริงแพลนที่จะอ่านหนังสือที่ดองไว้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพิ่มแต่ว่าเล่มนี้คือที่จริงอ่านล่าสุดไปมีรีวิวใน Story IG แล้วก็ใส่ไว้ใน Highlight Books ให้แล้วแต่ว่าก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเป็นไงบ้างจริงเป็นคนที่ชอบ neuroscience มากอะไรที่เกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับเคมีในสมองหรือว่าการทำงานของสมองอะไรเงี้ยจริงจะชอบหาความรู้เรื่องนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเขียนโดยนายแพทย์เป็นนายแพทย์แบบระบบประสาทและสมองอะไรอย่างงี้ของญี่ปุ่นเขาบอกว่าคนเราอายุตั้งแต่แบบเด็กสมัยเรียนจนแก่เนี่ยคือการทำงานของสมองอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันวิธีการเรียนรู้ก็เลยไม่เหมือนกันสมัยเรียนเราอาจจะแบบท่องเป็นคนที่ท่องเก่งมากเราท่องเพื่อไปสอบแล้วมันก็ออกมาได้ดีแต่พออายุ30ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเราเรียนรู้ด้วยการจำไม่ดีเท่าแต่ก่อนแล้วแต่อันเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าความจำเราไม่ดีอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าพออายุ30แล้วการทำงานของสมองอ่ะมันต่างจากตอนเด็กเราเรียนรู้ไวด้วยการจำแต่พอ30แล้วเนี่ยสมองเราอ่ะสามารถทำความเข้าใจได้ดีกว่าตอนที่เป็นเด็กฉะนั้นการเรียนรู้ในวัยแบบ30อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็ซึมซับกับมันแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ลิงก์กับความรู้สึกเราความรู้สึกอะไรที่ positive มันก็จะทำให้เราสามารถจำตรงนี้เป็นแบบ long term memory ได้เขาก็มีบอกว่าสมองเรามันทำงานหลักๆอยู่8ส่วนอันนี้เป็นการแบบอธิบายง่ายๆก็คือมีทั้งส่วนความคิดแล้วลงมาเป็นส่วนความจำส่วนความเข้าใจส่วนการสื่อสารส่วนอารมณ์ส่วนการมองเห็นส่วนการเคลื่อนไหวส่วนการได้ยินอะไรเงี้ยเขามี MRI ให้ดูว่าคนที่อายุ70หรือ80เนี่ยแหละตรงแอเรียสีดำอันนี้คือแบบไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ว่าพอเขาแบบไปเรียนตีกลองสมองเนี่ยมันก็จะมีความแบบพัฒนาขึ้นก็จะเห็นได้ว่ามีแอเรียสีดำตรงนี้เพิ่มขึ้นมามันแปลว่าคนเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะคือถ้าสมมุติว่ามีใครแพลนจะเรียนอะไรให้เรียนเลยสมองเป็นสิ่งที่ขี้เกียจถ้าเราชินกับอะไรมันก็จะสั่งเป็นโหมดออโต้เลยอย่างสมมุติว่าจริงทำงานด้านครีเอทีฟสมองด้านครีเอทีฟก็เลยจะพัฒนามากแต่สมองด้านการคำนวณอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าส่วนครีเอทีฟแต่ถ้าสมมติว่าจริงฝึกฝนด้านการแบบคำนวณใดๆสมองซีกนั้นก็อาจจะพัฒนาได้ไม่ใช่อาจจะมันก็คือพัฒนาได้ถ้าเราไม่ถนัดอะไรก็ไปฝึกตรงนั้นได้หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานแบบไม่ productive เราก็อาจจะจัดห้องเปลี่ยนให้บรรยากาศมันแตกต่างจากเดิมมันก็จะช่วยทำให้เราสามารถทำงานหรือว่าเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่จึงเปิดหน้านี้พอดีเลยเนี่ยเขาเขียนว่าประสิทธิภาพของสมองจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับการสร้างสภาพแวดล้อมของตัวคุณเองถ้าสมมติเราเก่งด้านใดด้านหนึ่งเราก็คือจะชินกับตรงนั้นมันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของสมองส่วนอื่นเราทำงานได้ลดลงอะไรประมาณนี้นะคะจริงว่าเป็นหนังสือที่โอเคอ่านเพลินๆเข้าใจกับการทำงานของสมองเราแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนรู้ได้แค่ต้องเปลี่ยนวิธีให้เหมาะกับวัยของตัวเองตรงท้ายเขาก็มีเขียนด้วยว่าแบบช่วงวัยอายุเท่าไหร่ควรใช้วิธีใช้สมองยังไงอายุ40จะเป็นช่วงที่สมองส่วนความเข้าใจพัฒนาและก็ทำงานได้ดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้จริงยังอ่านไม่จบแต่ว่าจริงจะค่อยๆอ่านเป็นแบบนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเล่มนี้เขาบอกว่าการที่เราอ่านหนังสือติดต่อกันวันละ12นาทีมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราอ่านรวดเดียวเพราะสมองเราได้รับการแบบ remind เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแบบค่อยๆอ่านเล่มนี้ไปแต่ปกติจริงก็ชอบอ่านหนังสือแบบรวดเดียวจบเหมือนกันส่วนเล่มนี้จริงกดมาเพราะว่าจริงเป็นคนที่ใจร้อนหัวร้อนแต่ว่าต่อให้จริงแบบข้างในเดือดๆเนี่ยจริงจำเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกไปเพราะเราก็รู้จักวิธีการวางตัวในสังคมที่ถูกต้องที่จริงอ่านมาคร่าวๆก็คือสมมุติว่าเราโกรธอย่างนี้ใช่ปะเราควรรอ6วิก่อนที่จะ react ออกไปเพราะว่าหลังจาก6วิเนี่ยความมีเหตุมีผลของเรามันจะเริ่มทำงานถ้าสมมติว่าเราโกรธแล้วเราพูดอะไรแบบไม่คิดออกไปเนี่ยบางทีเราก็จะมา regret ทีหลังฉะนั้นอย่างน้อยนะคะเวลาโกรธให้รอ6วิคืออันเนี้ยเขาก็จะมีเป็น100ข้อนะคะคือมันเป็นหนังสือที่แบบ remind เราได้ดีบางอย่างเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็อาจจะลืมไปก็ได้เช่นแบบตัวจริงเองแล้วก็คนรู้จักจริงเหมือนกันอันนี้คือจริงเพิ่งรู้ว่าคนรู้จักก็เป็นก็อาจจะแบบใจร้อนกับคนที่สนิทคนที่อยู่รอบตัวอาจจะเป็นครอบครัวหรือถ้าใครมีแฟนก็อาจจะแบบหัวร้อนกับแฟนง่ายอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่เราเดือดกับคนใกล้ตัวหัวร้อนกับคนใกล้ตัวง่ายกว่าค
คนที่เราแบบไม่ค่อยสนิทมันเป็นเพราะว่าเรามีความคาดหวังอยู่แล้วว่าเขาจะต้องรู้แบบนี้เขาจะต้องทำแบบนี้ทำไมถึงไม่รู้ล่ะทำไมอ่านใจเราไม่ออกล่ะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะต้องลดความคาดหวังลงด้วยพอเราเจอคนที่เราไม่ค่อยสนิทเราจะมีความเกรงใจเราก็เลยจะไม่ค่อยแบบแสดงความโกรธเท่าไหร่แต่พอเป็นคนที่แบบใกล้ตัวมากเป็นคอมฟอร์ทโซนเราบางทีเราก็อาจจะแบบรู้สึกโกรธง่ายกว่าหัวร้อนง่ายกว่าเขาก็เลยบอกว่าให้ลองหยุดคิดชั่วครู่ว่าเรากำลังคาดหวังและผิดหวังไปเองอยู่หรือเปล่าแล้วก็ไม่ยัดเยียดว่าต้องเป็นแบบนี้เวลาที่ใครไม่ได้ทำตามเวที่เราคิดเราก็อาจจะแบบไปหัวร้อนใส่เขาหรือว่าถ้าเขาไม่ได้คิดเหมือนเราก็อาจจะหัวร้อนใส่เขาแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเลิกยึดติดกับว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าบางทีคนอื่นก็อาจจะคิดอีกแบบนะคะความคิดต่างกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยจริงว่าก็โอเคนะใครที่หัวร้อนแบบจริงก็ลองอ่านดูแล้วก็ตอนที่จริงอ่านเล่มเนี้ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอยากทบทวนหนังสือหรือว่าทบทวนบทเรียนอะไรอย่างนี้เริ่มอ่านจากกลางเล่มก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเราทบทวนแต่ตั้งแต่แบบตอนต้นอย่างเดียวเราก็จะจำได้แต่ตอนต้นเราจำตอนกลางไม่ได้เราจำได้แค่ต้นกับท้ายแต่ตอนกลางก็คือลืมก็สามารถเริ่มอ่านจากกลางเล่มก็ได้แล้วก็จริงๆมีหนังสือที่แบบรอจริงอีกเยอะมากเพราะว่าสำนักพิมพ์เขาก็ส่งมาคือ2เล่มเนี้ยจริงกดมาเองที่จริงยังไม่แกะก็มีอีกเยอะมากนะคะอันเนี้ยจริงซื้อมาแต่จริงยังอ่านไม่จบนะคะคนรวยทำงานเร็วหลังๆจริงอ่านหนังสือญี่ปุ่นที่แปลไทยเยอะเพราะว่าจริงชอบระบบความคิดของคนญี่ปุ่นเวลาทำงานหรือว่าการอธิบายด้าน psychology อย่างเงี้ยเขาจะยกตัวอย่างภาพที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายย่อยข้อมูลง่ายแล้วก็อ่านได้เร็วอันนี้ก็แบบสำหรับพิมพ์ how to ส่งมา work priority จิตวิทยาสบายใจวิธีเป็น introvert ที่พูดน้อยแต่สำเร็จมากหนังสือเกาหลีศิลปะการพูดให้นิ่งเหมือนนั่งในใจคนทั้งมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเท่าทุลีกันหมดแล้วอันนี้จริงเคยเห็นคนรีวิวบ้างนะคะนี่ไงเขียนโดยจิตแพทย์คนติดตามกว่า100,000 คนก็นั่นแหละเดี๋ยวจริงก็ค่อยๆมารีวิวให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีถ้าดูคลิปนี้ก่อนนอนนะคะแล้วก็ถ้าใครดูระหว่างที่แต่งหน้าตอนเช้าก็ขอให้มีวันที่ดีใครที่ดูระหว่างกินข้าวก็ขอให้กินข้าวอร่อยและอาหารย่อย ยังไงก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่น่ารักด้วยกันเสมอมานะคะหวังว่าจริงจะได้เจอคนที่ยังไม่เคยเจอก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะมอยกันได้นะแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายถ้ามีหนังสืออะไรอยากแนะนำจริงช่วยเมนบอกด้วยนะคะบ๊ายบาย